วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดจะมาอัปเดตซีรีส์แนวปัจจุบันของครึ่งปีแรกให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะแอดก็รวบรวมมาไว้ให้ดูทั้งหมด16เรื่องส่วนจะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องเมื่อหมอกจางหายคือสายรุ้งเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน True ID ที่ได้หนุ่มจางหลิงเฮ่อมาประกบคู่กับเจ้าจินม่ายเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่2แล้วที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันเมื่อเด็กสาวจากเมืองเล็กๆที่โตมาจากครอบครัวแสนอบอุ่นทำให้เธอเป็นสาวสวยที่น่ารักสดใสใส่ใจคนรอบข้างเหมือนกับแสงสว่างของดวงอาทิตย์ในยามเช้าต้องมารู้จักกับเขาหนุ่มหล่อเรียนดีสุดเย็นชาที่เก็บซ่อนเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวเอาไว้ซึ่งเขาย้ายมาจากเมืองใหญ่แปลกใหม่กับสภาพแวดล้อมและดูจะเข้ากันไม่ได้เลยแต่เขาและเธอกับเข้ากันได้ดีเหมือนเป็นส่วนเติมเต็มของกันและกันจนมันได้เกิดเป็นความรักสุดฟินที่ปะปนทั้งทุกข์และสุขที่พวกเขาต้องผ่านไปให้ได้เพื่อที่จะเรียนรู้และกลายเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นในอนาคตเรื่องนี้เจ้าจินไม้และจางหลิงเฮ่อเคมีดีมากๆค่ะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันนะเรื่องต่อมาด้วยแสงแห่งรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด23ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VTV เรื่องนี้ได้โจอี้ร้านมาประกบคู่กับจางจิ้งอีเพราะข่าวการเสียชีวิตของพี่สาวทำให้ครอบครัวของนางเอกเด็กสาววัย16ต้องย้ายจากเมืองเล็กๆไปยังเมืองใหญ่พร้อมกับความเศร้าสุดหัวใจและความสงสัยที่รอวันสืบหาความจริงจนกระทั่งได้พบกับเขาเพื่อนร่วมชั้นหนุ่มหล่อสายแบดที่เขาให้ความสนใจเธอเป็นพิเศษและจุดประกายแสงสว่างให้ชีวิตเธออีกครั้งเธอจึงเริ่มสืบหาความจริงจนได้รู้ว่าพี่สาวเธอตายอย่างไม่ยุติธรรมดังนั้นเธอจึงตั้งใจที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับพี่สาวโดยมีเขาคอยซัพพอร์ตอยู่ไม่ห่างไม่ว่าเธอจะหันมาเมื่อไรก็มีเขาคอยอยู่ข้างหลังเธอเสมอใครที่ชอบซีรีส์แนวความรักที่ซ่อนปมให้หาคำตอบก็แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะเรื่องต่อมาผู้ต้องไม่หาเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด15ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันไอฉีอี้ที่ได้จางลู่อี้มาประกบคู่กับเกาเย่บอกเล่าเรื่องราวของอัยการหนุ่มมากประสบการณ์และอัยการสาวผู้มองหลักฐานสำคัญกว่าคำให้การของผู้ต้องสงสัยที่พวกเขาต้องมาร่วมทำคดีเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ลงมือฆ่าสามีตัวเองแต่ต่อมาทั้งสองกับพบเรื่องราวน่าสงสัยซึ่งเกี่ยวพันกับคดีดังในรั้วมหาวิทยาลัยเมื่อหลายปีก่อนที่ทนายหนุ่มเคยตัดสินเอาไว้นำมาสู่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องหาเองส่วนบทสรุปของเรื่องราวคดีครั้งนี้จะจบลงอย่างไรก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องต่อมาสะดุดรักนายนาวีเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด34ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VTV เรื่องนี้ได้จินฮั่นมาประกบคู่กับเสวียนลู่เมื่อนักข่าวสาวมืออาชีพผู้มุ่งมั่นทุ่มเทให้กับการทำงานและตั้งปณิธานว่าจะไม่มีแฟนเป็นทหารเหมือนพ่อแต่ต้องมานัดบอร์ดกับเขานายทหารนาวิกโยธินหนุ่มหล่อสุดเนี้ยบที่พ่อของเธอและผู้บังคับบัญชาของเขาบังคับให้มาเป็นคู่ดูตัวดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความกดดันในการนัดบอร์ดทั้งสองจึงแกล้งเป็นแฟนกันจนมันได้นำพาพวกเขาผ่านเรื่องราวทั้งทุกข์และสุขจนก่อเกิดเป็นความรักที่มั่นคงของกันและกันเรื่องต่อมาเมื่อหัวใจผลิบานอีกครั้งเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด30ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VTV เรื่องนี้ได้หานเกิ้งมาประกบคู่กับจางอุ๋ยฉีเป็นซีรีส์แนวดราม่าครอบครัวที่บอกเล่าเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูก2สุดสตรองที่สามีนอกใจไปคบกับเพื่อนสนิทและคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวลูก2แสนอบอุ่นอ่อนโยนที่ภรรยาเสียชีวิตแต่ครอบครัวฝ่ายหญิงกับอยากให้แต่งงานกับน้องของภรรยาซึ่งเขาก็ไม่อยากแต่งจึงได้สมัครแอปหาคู่และได้จับพัดจับผูมาตกลงเป็นแฟนหลอกๆของกันและกันเรื่องนี้เราจะได้เห็นมุมมองของชีวิตคู่การเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำให้รู้ว่ามันไม่ง่ายเลยและได้เห็นถึงการใช้ชีวิตของเด็กๆอีกมุมนึงที่แม้ครอบครัวจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไปแต่มันก็สามารถเติมเต็มส่วนที่ขาดได้เพียงแค่เข้าใจและมีความสุขกับสิ่งที่เป็นเรื่องนี้ให้ข้อคิดดีมากๆเลยค่ะเรื่องต่อมาปริศนาลับสุสานต้องห้ามเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีนะคะเรื่องนี้นำแสดงโดยไปอีฝานและหวังเฮ่อรุ่นเล่าเรื่องราวของหนุ่มนักศึกษาปริญญาโทภาควิชาโบราณคดีที่ได้มาเจอกับอดีตคนรักซึ่งปัจจุบันกลายเป็นหัวหน้าทีมโบราณคดีและทั้งคู่ต้องได้มาร่วมทีมสำรวจหลุมปริศนาที่คาดว่ามีอายุยาวนานนับพันปีและอาจจะเป็นสุสานของจักรพรรดิองค์ใดองค์หนึ่งซึ่งไม่เคยมีใครรู้มาก่อนทำให้ทุกคนต่างให้ความสนใจโดยเฉพาะเหล่านักข่าว
วัตถุโบราณพวกเขาและชาวบ้านจึงร่วมใจกันไขปริศนาและต่อสู้เพื่อปกป้องมรดกทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่าแห่งนี้ไว้ให้ได้เรื่องต่อมาแด่เธอที่รักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด29ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VTV เรื่องนี้ได้จ้างอีซานมาประกบคู่กับหลี่ซินเล่าเรื่องราวของสุยเทียนเด็กหนุ่มจากหางโจวที่สูญเสียแม่ตั้งแต่ยังเด็กซึ่งเขาเองก็เชื่อมาโดยตลอดว่าบนโลกนี้มีโลกคู่ขนานอยู่จนวันหนึ่งเขาได้บังเอิญเดินสวนทางกับโจถงหนุ่มปักกิ่งที่หน้าตาเหมือนกับเขาด้วยความสงสัยจึงทำให้เขาเริ่มออกตามหาชายคนนั้นโดยขอความช่วยเหลือจากเธอที่ทำงานอยู่ศูนย์ข้อมูลจราจรและเคยนัดบอร์ดกับเขาก่อนหน้านี้ซึ่งเธอก็ตกลงที่จะช่วยเขาตามหาคนนั้นเรื่องราวต่อจากนี้ของเขาและเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องต่อมา7คัมภีร์ผนึกมารเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด32ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันโยคูนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยซงเวยหลงหลิวห้าวฉุนและอ่าวรุ่ยเพิงเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีที่มีความลึกลับและน่ากลัวซ่อนอยู่รอให้ทุกคนหาคำตอบเล่าเรื่องราวเมื่อ22ปีก่อนที่ได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นและจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถคลี่คลายคดีได้ทำให้ต่อมาเกิดการรวมกลุ่มของวัยรุ่น5คนที่มีเป้าหมายเดียวกันและแต่ละคนก็มีความสามารถที่แตกต่างกันได้รวมทีมกันเพื่อเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายจากต่างมิติและตามล่าเพื่อจัดการกับจิตปีศาจที่อาจอยู่เบื้องหลังคอยควบคุมทุกอย่างตั้งแต่แรกสำหรับใครที่ชอบซีรีส์แนวมิตรภาพต่อสู้ตื่นเต้นระทึกขวัญไม่เน้นหวานมากก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาห่วงรักของฉันและเธอเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VTV เรื่องนี้ได้หวังอันวีมาประกบคู่กับหลิวห้าวฉุนซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวสายลุยแถมเรียนเก่งสุดๆโดยที่เธอพยายามเข้าหาพระเอกหนุ่มหล่อสุดฮอตสายเย็นชาที่ผู้เป็นแม่ขีดเส้นอนาคตทั้งหมดไว้ให้เพียงเพราะเสียงของแม่เขาเหมือนกับแม่เธอมากๆทำให้เธออยากเจอแม่ของเขาสักครั้งดังนั้นวิธีที่เธอเลือกก็คือการพิชิตใจเขาเพื่อให้ได้เข้าบ้านไปพบแม่แต่ทว่ามันกลับค่อยๆดึงพวกเขาสู่ห่วงรักของกันและกันที่มันยังมีบททดสอบข้างหน้ารอพวกเขาอยู่เรื่องต่อมาค่ะกินวิ่งและความรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด28ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันโยคูซึ่งก็ได้เฉินเฟยวีมาประกบคู่กับจวงตาเฟยเล่าเรื่องราวความรักของพระนางในช่วงมหาลัยของหนุ่มหล่อที่รักสุขภาพและหญิงสาวที่ทุ่มเทให้กับการเรียนและการทำงานพาร์ทไทม์ที่ความรักของพวกเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากเพียงแค่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างเรียบง่ายมีความสุขได้วิ่งและกินข้าวด้วยกันก็แค่นั้นแต่มันกลับมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เขาต้องบอกเลิกเธอไปจนเกิดเป็นแผลในใจของเขาและเธอหลายปีต่อมาทั้งคู่ก็กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในวัยทำงานและการได้กลับมาพบกันครั้งนี้มันก็ได้ทำให้พวกเขาได้เคลียร์ใจกันเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีตส่วนการกลับมารักกันในครั้งนี้จะฟินขนาดไหนก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องต่อมาคุ้มที่จะรักเธอเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด26ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้หวังอันวีมาประกบคู่กับหวังอีเหวินซึ่งก็บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของคู่รักหนุ่มสาววัยมหาลัยในช่วงหลังยุค 80 ที่ทำให้เธอและเขาได้รู้จักมิตรภาพอุปสรรคความรักและอุดมการณ์อันแน่วแน่ซึ่งเป็นบททดสอบพวกเขาให้ได้เรียนรู้ไปด้วยกันทำให้ได้เห็นมุมมองของความรักและการใช้ชีวิตของพวกเขาตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปตั้งแต่วัยมหาลัยในปี 2008 จนถึงวัยทำงานซึ่งก็คือปี 2025 นั่นเองค่ะที่ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายเหมือนโดนชีวิตสู้กลับยังไงอย่างนั้นเรื่องนี้มีความกลิ่นอายของยุคสมัยที่ไม่ว่าจะเป็นแสงภาพบรรยากาศรวมถึงคอสตูมของนักแสดงก็คือทำได้ดีมากใครที่ชอบซีรีส์แนวที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักความฝันและการใช้ชีวิตก็แนะนำเรื่องนี้เลยเรื่องต่อมาทะยานสกีสู่รักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด23ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันโยคูซึ่งเรื่องนี้ก็ได้หนุ่มหล่ออย่างหลินอี้มาประกบคู่กับหวีซูซินเมื่อนักวาดการ์ตูนสาวสวยผู้เต็มไปด้วยความฝันต้องเจอกับเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผลงานของเธอถูกแย่งไปแต่กลับได้รับแรงบันดาลใจในการเขียนการ์ตูนอีกครั้งจากคลิปของนักกีฬาบิ๊กแอร์สโนว์บอร์ดหนุ่มหล่อที่เพราะเหตุการณ์บางอย่างจึงลาออกจากวงการมาเป็นโค้ชแทนและการพบกันครั้งนี้มันก็ได้ทำให้เกิดเป็นความรักแสนหวานที่จะนำไปสู่การจุดประกายความฝันของกันและกันอีกครั้งเรื่องต่อมารักเธอที่สุดเลยเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด28ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันไอฉีอีเรื่องนี้ได้หนุ่มหล่ออย่างจ้างหลิงเฮ่อมาประกบคู่กับสุยรั่วหานซีรีส์แนวโรแมนติกสุดหวานที่ได้ใจคนดูไปเต็มเมื่อแพทย์แผนจีนสุดหล่อต้องมาเป็นหมอประจำตัวของผู้จัดการโรงแรมสาวสวยที่มีภาวะเครียดสะสมจนทำให้เป็นโรคนอนไม่หลับแต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของความรักแสนอบอุ่นละมุนหัวใจซึ่งเป็นรักครั้งใหม่ที่ใช่สำหรับทั้งคู่เรื่องนี้ฟินมากค่ะทุกคนไปดูกันนะ
เรื่องต่อมาวันนี้วันไหนยังไงก็เธอเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด32ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Youku และ Netflix นะคะเรื่องนี้ได้ไปจิงทิ้งมาประกบคู่กับจางรั่วนานบอกเล่าเรื่องราวความรักสมัยม.ปลายของเขาและเธอที่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอเลือกที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับเขาไปก่อนเข้ามหาลัยหลังจากนั้นพวกเขาก็ห่างหายกันไปและกลับมาพบเจอกันใหม่ในวัยทำงานที่พรหมลิขิตก็ได้นำพาเขาและเธอต้องมาเป็นผู้เช่ารวมบ้านเดียวกันและมันก็ได้ค่อยๆทำให้พระเอกได้รู้ปมในใจของนางเอกที่ไม่เคยรู้มาก่อนตอนที่พวกเขาเลิกกันไปซึ่งพอพระเอกได้รู้แค่นั้นแหละก็กลายเป็นพ่อพระอาทิตย์ที่พร้อมจะเป็นทั้งความอบอุ่นและแสงสว่างให้กับเธอตามไปลุ้นกันนะคะว่าเคมีคู่นี้จะฟินขนาดไหนเรื่องต่อมาปลูกรักพักใจใต้ต้นมะกอกขาวเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด38ตอนรับชมได้ทางไอฉีอี้ที่ได้คู่พระนางงานดีอย่างเฉินเจ๋อหยวนมาประกบคู่กับเหลียงเจียเป็นเรื่องราวความรักที่ก่อตัวขึ้นในเมืองที่มีเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายติดอาวุธของวิศวกรการระเบิดหนุ่มหล่อที่ไปทำภารกิจอาสาสมัครเก็บกู้วัตถุระเบิดและนักข่าวสาวสายลุยที่ต้องการตีแผ่ข่าวสารของเมืองนี้เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้ปลอดภัยซึ่งมันก็ค่อยๆทำให้เขาและเธอได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความเสี่ยงและความหวาดกลัวทั้งยังทำให้เห็นถึงความรักและมิตรภาพที่ทำให้คนดูใจฟูไม่น้อยและที่สำคัญเคมีคู่พระนางก็ยังฟินสุดๆใครที่ยังไม่ดูเรื่องนี้ก็ไปดูกันนะมาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะคะรักหลอกอยากบอกว่ารักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด22ตอนรับชมได้ทางไอฉีอี้ซึ่งก็ได้คู่พระนางอย่างหวีเฉิงเอิญมาประกบคู่กับหวังจือเสวียนเมื่อนักศึกษาสาวผู้น่ารักสดใสที่ซ่อนตัวตนในอดีตรวมถึงปมในใจเอาไว้และเชื่อว่าคำโกหกสามารถปกป้องเธอได้แต่ทว่าเมื่อความจริงเปิดเผยกลับได้รับเป็นความเจ็บปวดกลับมาอย่างแสนสาหัสแต่โชคดีที่ตอนนั้นเธอได้เจอกับเขาแบล็กซึ่งการ์ตูนของเขาได้ให้แสงสว่างกับเธอทำให้เธอมีความกล้าที่จะกลายเป็นตัวเองที่ดีขึ้นอีกครั้งจึงอยากหาเขาให้เจอและขอบคุณเขาที่ช่วยเธอไว้ตอนนั้นจนกระทั่งมาเจอกับเขานักศึกษาปี3ประธานชมรมการ์ตูนเจ้าของนามปากกาแบล็กที่เกลียดการโกหกเป็นที่สุดซึ่งเธอไม่รู้ว่าเป็นเขาในตอนแรกแต่พอการพูดถึงแบล็กหน้าตาของเธอจะดูเป็นประกายและมีความสุขอย่างจริงใจมันกลับทำให้เขาตกหลุมรักเธอเขาเต็มๆตามไปลุ้นกันนะคะว่าความรักของคู่นี้จะฟินขนาดไหนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์แนวปัจจุบันที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำก็มาเม้นต์มาแชร์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย